ขอขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังครับถ้าชอบโปรดกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้ฟังต่อไปครับขอบคุณครับตระกูลฮุนใกล้จะสูญสิ้นแล้วภาคต่อหลังซีเกมส์และหลังการเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงภาพทุกอย่างนั้นจะชัดเจนยิ่งขึ้นกับอนาคตของฮุนเซนมั่นใจว่าฐานเสียงและความนิยมของประชาชนต่อตนเองในประเทศเขมรนั้นยังคงมีอยู่มากรวมไปถึงขบวนการจัดการกับคู่แข่งทางการเมืองโดยการใช้อำนาจรัฐที่ทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ตนนั้นได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งอีกครั้งแม้ว่าจะนำนโยบายการสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและเวียดนามก็ตามแต่ดูเหมือนว่าการสร้างภาพความขัดแย้งให้เกิดขึ้นกับประเทศไทยนั้นดูเหมือนว่าจะมีผลต่อคะแนนเสียงของฮุนเซนเป็นอย่างดีเหมือนที่ฮุนเซนได้เคยทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วก็ตามนี่คือความฉลาดของฮุนเซนที่รู้ดีว่าคนเขมรเกือบ 80% ในประเทศเป็นกลุ่มที่เข้าไม่ถึงสื่อที่ทันสมัยและก็ยังเชื่อในสิ่งที่เขาพูดโกหกต่อประชาชนอยู่เสมออย่างไรก็ดีสิ่งที่ฮุนเซนหวาดระแวงที่สุดก็คือความพยายามคัดค้านการถ่ายทอดอำนาจทางการเมืองให้กับฮุนมาเน็ตลูกชายของเขาให้ได้ก้าวขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีจากผู้นำสูงสุดในพรรคการเมืองของตนเองแต่ฮุนเซนก็แก้เกมด้วยคำพูดที่บอกว่าหากเขานั้นหรือคนในตระกูลของเขาไม่ได้เป็นผู้นำประเทศก็จะต้องเกิดการปฏิวัติขึ้นในประเทศอย่างแน่นอนและจะมีการปล้นเอาเงินของพวกเศรษฐีนำมาแจกให้กับคนจนและจะนำเขมรเข้าสู่สงครามกับประเทศไทยและเวียดนามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และคำพูดนี้ก็พุ่งเป้าไปที่พลเอกเตียบันแบบเต็มๆเหมือนเป็นการเตือนและดิสเครดิตทางอ้อมเพราะฮุนเซนรู้ดีว่าบุคคลชั้นสูงภายในพรรคการเมืองของเขาเป็นจำนวนมากนั้นกำลังเอ็นเอียงไปทางตระกูลของพลเอกเตียบันนั่นเองนั่นแสดงให้เห็นจุดยืนของฮุนเซนอย่างหนักแน่นว่าหากมีใครที่ขวางทางการก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีของลูกชายของเขาฮุนเซนเองนั่นแหละที่จะใช้อำนาจทางทหารและทางการเมืองเพื่อสร้างสถานการณ์ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นมาในประเทศเหมือนเป็นการบีบให้ทุกคนต้องยอมจำนนหากไม่อยากเห็นสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองอีกครั้งและมันก็เป็นหมากเกมหมากสุดท้ายเพราะหากเลือกฮุนมาเน็ตขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นก็ต้องแลกกับการที่ฮุนมาเน็ตจะต้องลาออกจากทหารทุกตำแหน่งและฮุนเซนกับพรรคการเมืองของเขาก็จะต้องชนะการเลือกตั้งอย่างเดียวเท่านั้นไม่ว่าจะทำด้วยวิธีใดก็ตามและแม้ว่าอาจจะส่งผลลบต่อความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านฮุนเซนก็ไม่ได้สนใจเพราะเขาเชื่อว่าหากเขาชนะการเลือกตั้งปัญหาต่างๆของเพื่อนบ้านฮุนเซนนั้นก็จะสามารถใช้ลิ้นเลียให้ผู้นำต่างๆไม่ถือสาตนเองได้เหมือนเคยแต่การชนะการเลือกตั้งของฮุนเซนก็ไม่ได้หมายความว่าชะตากรรมของเขาจะราบรื่นเสมอไปเงินมากกว่า 9,000 ล้านบาทที่นำมาจัดซีเกมส์ที่ฮุนเซนจะใช้มันให้เกิดคะแนนนิยมในตัวเขามันคือเงินกู้ยืมในอนาคตกับจีนที่ทำให้คนเขมรที่ยากจนและตกงานอยู่แล้วก็ต้องแบกรับภาระหนี้เพิ่มขึ้นไปอีกที่บุคคลชั้นสูงในพรรคของเขากำลังกังวลใจเป็นอย่างมากรวมไปถึงพรรคฝ่ายค้านที่ได้ออกมาโจมตีในเรื่องนี้อีกด้วยแต่ปัญหาใหญ่ก็คือนโยบายการวางแผนเงินกู้จากจีนเป็นจำนวนมากรวมไปถึงเงินกู้ที่จะนำมาปรับโครงสร้างของประเทศกับกองทัพในอนาคตนั้นมันกำลังสร้างปัญหาให้กับจีนถึงความไม่ไว้วางใจต่อฮุนมาเน็ตลูกชายของฮุนเซนเองฮุนมาเน็ตรู้ดีว่าตนเองนั้นไม่ได้เป็นคนที่สีจิ้นผิงผู้นำของจีนจะให้ความสำคัญมากนักหากเทียบกับพลเอกเตียบันหลังจากที่กลับจากปักกิ่งฮุนมาเน็ตก็เดินเกมโดยการเปิดเสรีคบค้าสมาคมกับฝ่ายตะวันตกในทันทีทั้งก่อนหน้านั้นฮุนเซนผู้เป็นพ่อเลือกประกาศจุดยืนของตนเอง
เลือกที่จะอยู่ข้างจีนอย่างเปิดเผยและประกาศไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกาและชาติตะวันตกพฤติกรรมสองพ่อลูกนี้ย่อมส่งผลกระทบต่อจีนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เมื่อฮุนมาเน็ตกับฮุนเซนเลือกที่จะกลืนน้ำลายตนเองแล้วหันไปพึ่งชาติตะวันตกแทนและคงเลือกเดินทางสายกลางคือพึ่งทั้งจีนกับชาติตะวันตกไปพร้อมๆกันเมื่อสองพ่อลูกเริ่มรู้ว่าสีจิ้นผิงนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญต่ออำนาจของตระกูลของตนไปมากกว่าตระกูลของพลเอกเตียบันหากพวกเขาเลือกพึ่งจีนประเทศเดียวก็เชื่อมั่นได้ว่าในอนาคตตระกูลเตียของพลเอกเตียบันก็จะต้องมีอำนาจมากกว่าตระกูลของตนเองในสักวันหนึ่งเป็นแน่หากพวกเขาร่วมกันสร้างภาพเลือกเดินทางสายกลางอาจจะทำให้จีนมองเห็นความสำคัญของตระกูลของตนเองให้มากขึ้นกว่านี้โดยใช้ชาติตะวันตกมาเดินหมากเกมนี้ขึ้นมาแต่สองพ่อลูกคู่นี้กลับไม่เคยเรียนรู้ถึงอุปนิสัยที่แท้จริงของสีจิ้นผิงเลยว่าการกระทำของสองพ่อลูกนี้ยิ่งจะทำให้จีนนั้นเกิดความขุ่นเคืองใจเป็นอย่างมากฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตคงลืมไปว่าทุนชาติโลกตะวันตกนั้นไม่ได้ให้ความสำคัญในการคิดที่จะเข้ามาลงทุนในเขมรและจะสร้างประเทศเขมรให้เจริญขึ้นมาในชั่วข้ามคืนได้เหมือนกับจีนแถมชาติตะวันตกที่ปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นก็ยังคงสร้างความรำคาญใจให้กับสองพ่อลูกได้อีกในข้อหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนนั่นเองการเดินหมากเกมแบบแนวคิดเดิมๆเหมือนบรรพบุรุษของเขมรที่เคยคิดเอาแต่ผลประโยชน์เพียงอย่างเดียวและพร้อมที่จะหักหลังใครต่อใครก็ได้เมื่อผลประโยชน์หมดลงนั้นก็อาจจะย้อนมาทำลายตระกูลของฮุนเซนก็เป็นได้ในชั่วข้ามคืนเช่นกันพฤติกรรมของสองพ่อลูกที่จีนนั้นอาจจะคอยจับตาดูแบบเงียบๆและไม่แน่ใจว่าโครงการเชื่อมทางรถไฟจีนอาจจะไม่เกิดขึ้นในประเทศเขมรและเขมรก็อาจจะหลุดจากวงโคจรทางการค้าของอาเซียนกับจีนในอีกไม่นานนี้รวมไปถึงการสนับสนุนอาวุธและทางทหารทุกอย่างอีกด้วยนอกเสียจากจีนจะเปลี่ยนมาส่งเสริมให้พลเอกเตียบันขึ้นมามีอำนาจแทนฮุนเซนอย่างเร่งด่วนมิฉะนั้นโครงสร้างฐานทัพเรือของจีนในเขมรอาจจะไม่มีทางเกิดขึ้นก็เป็นได้รวมไปถึงแผนยุทธศาสตร์การขยายอำนาจทางทหารลงมาสู่ประเทศอาเซียนของจีนอีกด้วยฮุนเซนมีกองกำลังทหารหน่วยอารักขาอยู่ไม่ใช่น้อยในขณะที่พลเอกเตียบันนั้นก็มีกองกำลังพลในมือเป็นจำนวนมากเช่นกันรวมไปถึงกองกำลังเขมรแดงที่กระจัดกระจายอยู่เต็มประเทศเขมรหลังซีเกมส์และการเลือกตั้งจบลงในเขมรเราอาจจะได้เห็นวิบากกรรมของประเทศเขมรที่อาจจะเป็นเหมือนประเทศเมียนมาก็เป็นได้ถ้าฮุนเซนไม่มายุ่งเกี่ยวกับการคิดเคลมคิดจะฮุบเอาประเพณีและวัฒนธรรมชั้นสูงของไทยไปเป็นเกมทางการเมืองเพื่อผลประโยชน์ของตนเองผมก็ไม่อยากเล่าบทความเรื่องเขมรให้เสียเวลาเป็นแน่ครับแล้วท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นเป็นประการใดโปรดแชร์ความคิดของท่านได้เสมอเลยนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังและสนับสนุนเล่าให้ฟังมาโดยตลอดขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงปกป้องคุ้มครองท่านผู้ฟังทุกท่านให้มีความสุขสมปรารถนาทุกประการมีสุขภาพที่แข็งแรงและที่สำคัญขอให้ร่ำรวยเงินทองไหลมาเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะครับขอบคุณครับ